สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะสำหรับวันนี้แนนจะทำเมนูขนมให้ดูกันนะคะนั่นก็คือเมนูพุดดิ้งนมสดค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะทำขายแบบตามร้านคาเฟ่ถ้าหากเรามีร้านอยู่แล้วหรือว่าตามร้านอาหารก็ได้นะคะถ้าเรามีร้านแล้วแบบอยากเพิ่มเมนูขนมเมนูนี้ก็น่าจะเป็นที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำพุดดิ้งนมสดกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะแผ่นเจลาตินนมจืดนมข้นจืดและนมข้นหวานค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูพุดดิ้งนมสดกันเลยนะคะอันนี้น่าจะแช่เจลาตินให้ดูก่อนนะคะอันนี้เป็นแผ่นเจลาตินที่หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็จะมีนะคะเราต้องแช่โดยการใช้น้ำเย็นนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำแบบไม่เย็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เจลาตินเนี่ยละลายหายไปกับน้ำเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละลายง่ายอันนี้เดี๋ยวเราจะมาบูมให้มันนิ่มลงก่อนนี่นะคะแช่ไว้ถ้าน้ำเย็นจัดๆเนี่ยมันก็จะละลายช้านิดนึงเอาแค่แบบน้ำพอเย็นๆก็ได้นะคะตอนนี้เจลาตินของเราก็ละลายแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้นี่พอมันนิ่มจะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวนมสดนะคะนมจืดลงไปในหม้อนมข้นจืดค่ะเพิ่มความมันให้กับตัวขนมเราหน่อยนะคะก็นมข้นหวานสำหรับสูตรนี้นะจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะจะใช้เป็นแบบนมทุกอย่างเลยทีนี้ก็คนให้ละลายค่ะสำหรับการละลายเจลาตินนะคะเวลาใส่ในน้ำอันแค่น้ำอุ่นๆร้อนๆแค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะไม่เหมือนผงวุ้นเนี่ยเราจะต้องต้มให้เดือดต้มน้ำให้เดือดแล้วถึงจะใส่ผงวุ้นแต่ว่าเจลาตินเนี่ยแค่แบบร้อนๆมันก็สามารถละลายได้แล้วค่ะให้แบบแค่พอควันขึ้นแค่นี้ก็พอนะคะอันนี้ก็ร้อนแล้วนะคะเริ่มอุ่นๆแล้วนะทีนี้สำหรับตัวเจลาตินเราก็แค่เอามาบีบน้ำออกด้วยนะคะจริงๆถ้าหากใครไม่สะดวกใช้หม้ออย่างเงี้ยเราใช้เป็นไมโครเวฟก็ได้นะคะเอานมไปอุ่นให้ร้อนแล้วก็ใส่เจลาตินอันนี้สามารถทำได้เหมือนกันนี่เลยใส่ลงไปเลยแค่นี้เจลาตินก็ละลายแล้วค่ะนะหายไปแล้วทีนี้ก็ปิดเตาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์กันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันสำหรับตัวนมนะคะนั่นก็รอให้มันเย็นสักพักหนึ่งนะคะทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องพิมพ์นะคะสำหรับพิมพ์อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ก็มีนะคะหรือว่าร้านสะดวกซื้อบางร้านเนี่ยก็จะมีนะคะเราก็ใช้อันเนี้ยเสิร์ฟให้ลูกค้าไปเลยทั้งง่ายไม่ต้องแกะด้วยเพราะว่าแกะมันจะยากเอานมนะคะระวังมันเป็นฟองนะคะใส่ลงไปถ้าหากใครอยากเสิร์ฟพร้อมผลไม้ก็ได้นะคะใส่ผลไม้สดหั่นลงไปก็ได้ค่ะถ้าหากมันเป็นฟองนะคะเราก็แค่ใช้ตัวไม้จิ้มฟันเนี่ยช่วยจิ้มลงไปเพราะเวลามันเซตตัวใช่ป่ะแล้วแบบถ้ามันเป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยหน้ามันจะไม่สวยหรือว่าถ้าหากที่บ้านใครมีเหมือนที่เป่าไฟแบบเบอร์เนอร์เอามาเป่าฟองก็ได้นะคะ แ
เคค่ะตอนนี้หน้าก็เรียบหมดแล้วนะคะไม่มีฟองแล้วอย่างที่แนนบอกจะใช้แมจิกฟันหรือว่าจะเอาช้อนตักออกก็ได้ค่ะทีนี้เราก็แช่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิปกตินะคะช่องธรรมดาก็พออย่าเอาเข้าช่องอย่าเอาเข้าช่องแช่แข็งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งจนเกินไปหน้ามันก็จะย่นพอหน้ามันย่นเนี่ยมันจะไม่สวยมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งด้วยอาจจะใช้เวลาสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะในการแช่ให้มันเซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะค่ะพุดดิ้งนมสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ให้ดูความดึงนี่แปลว่าได้ที่แล้วนะคะมันจะมีความเด้งมากกว่าวุ้นถ้าวุ้นมันค่อนข้างที่จะแข็งแต่อันนี้มันจะแบบดึงดูน่าทานกว่านะคะถ้าหากเราจะเสิร์ฟในร้านอาหารใช่ไหมหรือว่าคาเฟ่อะก็บีบวิปปิ้งครีมหน่อยวางสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นอันนี้พอดีแนนมีตัวเชอร์รี่ในน้ำเชื่อมอยู่ก็สามารถวางลงไปได้เหมือนกันค่ะนี่แนนไม่ได้บีบวิปปิ้งครีมนะคะแต่หากใครจะแบบเสิร์ฟแบบบีบก็ได้หรือว่าทานได้เลยก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ตามชอบเลยนะตามที่แบบของที่ร้านเรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะอันนี้ราคาที่จะขายนะคะสักประมาณ35-40หรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ค่ะเราก็ต้องดูว่าของที่เราตกแต่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงแต่อันนี้ถ้าโดยต้นทุนโดยรวมของพุดดิ้งนมก็สักประมาณ35-40ก็โอเคแล้วโอเคค่ะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะไปขายดูก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv นะคะแล้วก็ยังมีเมนูพารวยอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ